ปีหน้าจะลดน้ำหนักปีหน้าจะลดน้ำหนักปีหน้าจะลดน้ำหนักแต่ปีนี้ไม่ทันแล้วตอนเช้ากินเป็นกิโลตอนเย็นก็กินเป็นกิโลปีหน้าเราคอยลดน้ำหนักเพราะปีนี้ไม่ทันแล้วปีหน้าจะลดน้ำหนักปีหน้าจะลดน้ำหนัก